Father, thank you that we have the freedom to come here and to speak about you and to learn from your word. ข้าแต่พระบิดาขอบคุณสำหรับโอกาสที่เรามาที่นี่ที่จะสามารถที่จะพูดพระวจนะของพระเจ้าและเรียนรู้จากพระคำของพระองค์ We're not going to understand your word unless your Holy Spirit opens our minds and our hearts to understand it. เราจะไม่สามารถเข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้าเลยเว้นแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานในจิตใจเปิดตาใจของเราที่จะเข้าใจได้ So please come here and change us. ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเสด็จมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงเราเถิด And move me out of the way so you can speak anything you want to say to us this morning. เราเคลื่อนไหวเราจะเข้าหมายข้าพระองค์ในการที่จะสามารถพูดในสิ่งที่พระองค์ต้องการที่จะสื่อให้กับเรา Amen. Amen. In Jesus' name. Amen. All right. Hey, some of you don't know this yet, but I'm actually one of the Chiang Rai United players. I just want to get that out there. There's kind of rumor mill stuff going around, but I just wanted you to know. So I'm going to go ahead and get started. ก็อาจจะไม่รู้นะแต่ว่าผมเองก็เป็นนักเล่นของเชียงรายยูไนเต็ดใช่ไหมคะ No one's clapping. This is the part where you clap. I don't even. Yes. I don't think you. How many? Can you raise your hand if you believe me? ยกมือขึ้นถ้าเชื่อเขา How? Yes, my boys. I got boys in the back. They'll support me no matter what. But I'm wearing the jersey. And actually, better. Hold on, Pat. Okay. Go ahead. Hit that leg. Hit that leg. What is that? Sock. What? What is that? Shin protector, shin guard. Come on, okay, hang on, wait. โอเคเป็นถุงเท้าสำหรับนักเล่นกีฬานะคะฟุตบอล Someone was very nice. They stole my soccer cleats and put them out front. ว่ามีใครมาขโมยถุงเท้าเขาไปวางไว้ข้างหน้านี่ If you go out there right now, I'm the only person that brought boots to church. Now, I play for Chiang Rai United. เราถ้าสมมติว่า Who believes me? Huh? ผมเล่นสำหรับทีมเชียงรายยูไนเต็ด Why isn't this? ใครเชื่อเขาบ้างยกมือขึ้น Why isn't this working? ทำไมนี่ถึงไม่ได้ผล And you need to answer that. How dare you? How dare you? David Ford, I've seen you play. Yeah, unfortunately, some of you have seen me play, right? You've seen my actions. You've heard my words, and they're not matching with my actions. I played soccer for like once in my life, and I can make the ball go straightish, but I have no business anywhere around Chiang Rai United except buying a ticket so I can watch them do good. I have no business there. ก็จริงๆแล้วคือผมเองเนี่ยนะพวกเราไม่เชื่อเพราะว่าเราเห็นชีวิตของผมอาจจะพูดอย่างนั้น อาจจะพูดอย่างนั้นแต่ว่าผมเองไม่ได้เป็นคนเล่นจริงๆอาจจะพูดคำพูดอย่างนั้นแต่ว่าเราไม่เคยเห็นผมเล่น Let me try this again. There's a church called Mai Chachit in Mesai, and I play basketball with those guys maybe once a month. I play on a team in Mesai. แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่ามันมีทีมบาสเกตบอลที่แม่สายแล้วผมก็เล่นในทีมนั้นด้วย How many of you believe me? ใครบ้างที่เชื่อเขา Oh, still almost no one. Great, thank you. มีบางคนที่เชื่ออยู่ด้วย Does anybody, Josh, why did you change your mind? You weren't believing me for Chiang Rai. ทำไมจอร์จถึงไม่เชื่อเขาในตอนแรกว่าเขาเล่นกับทีมเชียงรายล่ะ Yeah, they're not professionals, so he can buy it. Well, I do play basketball. If we could go right now, I'm not the best player ever, but I can make it go through the net occasionally. I can do this, and I coach basketball. I love playing basketball. It is something I do. ก็บอกจริงๆแล้วผมก็ชอบบาสเกตบอลแล้วผมชอบเล่นมากนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรแต่ผมชอบ Saying this about Chiang Rai United was embarrassing. Even though it was a joke, I still felt ridiculous. It was wrong. Something was wrong about it. ก็เช่นเดียวกันกับเสื้อเชียงรายยูไนเต็ดในที่ผมบอกว่าผมเล่นให้กับทีมนั้นนะดูเป็นเรื่องที่แบบน่าขันมากแล้วผมรู้สึกผิดข้างในเพราะมันไม่ใช่ This basketball jersey, I'm fine with that. No embarrassment. อันนี้คือบาสเกตบอลเจอร์ซี่ทีมนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไร This one's probably the easiest of all. This is actually it's a student uniform from Chiang Rai International Christian School. I'm not a student,
But as a teacher, I can say with my whole heart and I can show you with my life, I love teaching. ก็อันนี้ก็ผมเสื้อนี้คือเสื้อของนักเรียนที่โรงเรียนคริสเตียนนานาชาติถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่นักเรียนก็ตามแต่ผมเป็นครูแล้วผมสามารถบอกได้ใส่ด้วยความภาคภูมิใจว่าผมนั้นมีจิตวิญญาณแล้วก็ชอบที่จะสอนหนังสือ Here's a big difference when we claim something about ourselves. When I make a claim about me that is not true, อันนี้มีความแตกต่างกันนะเมื่อถ้าสมมติเรากล่าวอ้างตัวเองว่าเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งสมมุติถ้าว่าผมอ้างตัวเองเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในซึ่งมันไม่ใช่ความจริง if what I say is a lie, it's not funny. เพราะว่าถ้าหากว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องโกหกมันไม่ใช่เรื่องน่าขัน Now, the only person that actually laughed was David Ford because he's seen me play and he knows it's a joke. แล้วก็คนทั้งที่หัวเราะก็คือคุณเดวิดฟอร์ดเพราะว่าเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตลกที่เขาล้อเล่นเฉย When my son shows up dressed like Captain America this morning, it's cute. People smile at him and pretend with him. It's fun. แล้วเมื่อลูกชายตัวเล็กของผมได้เล่นสมมุติบทบาทเป็นกัปตันอเมริกาก็น่ารักและเด็กๆก็เล่นกับเขา But when we honestly say things that are false and then we are found to be lying, that is not fun. แต่ถ้าสมมุติว่านะคะเราพูดอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่จริงแล้วเราก็ถูกค้นพบว่าเราพูดโกหกนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าตลกน่าขัน One of the main themes of the book of James is that you cannot talk one way and live another. แล้วก็ในใจความหลักอย่างหนึ่งของในหนังสือพระธรรมยากอบก็คือเขากำลังพูดถึงนะคะว่าถ้าหากว่าเราพูดอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราแสดงกิริยาแล้วก็ประพฤติตัวอีกอย่างหนึ่ง But some of us will go through this pattern of trying to cover it up, even though it's false. Let me throw a few lies on top of it, and maybe you'll start believing me. แต่ว่าบางคนนะถึงแม้ว่าจะพูดเรื่องที่ไม่จริงโกหกก็ตามก็พยายามกลบเกลื่อนและทำตัวให้เนียนแล้วก็หาเรื่องโกหกต่างๆเพิ่มอีกนะเพื่อที่จะเผื่อว่าจะมีใครมาเชื่อเขา And I might even trick all of you. แล้วจริงๆแล้วสมมติถ้าผมทำอย่างนั้นผมก็อาจจะสามารถโกหกหลอกลวงทุกคนในที่นี้ได้ But there is one person who can never be tricked. แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ไม่มีวันเลยที่จะถูกหลอกลวงได้เลย And that is God, Jesus, the Holy Spirit, the triune God that knows all things. และนั่นคือพระเจ้านะพระเยซูคริสต์เจ้านะคะก็ในตรีเอกภาพที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง James understands this and he is arguing that we would take what we claim about our faith and we would live what we claim about our faith. ก็ซึ่งยากอบเขาก็ชี้ให้เห็นประเด็นนะคะถึงเรื่องของความเข้าใจว่าถ้าสมมุติว่าเรากล่าวอ้างตัวว่าเราเป็นอีกแบบหนึ่งแต่การดำเนินชีวิตของเรานั้นปรากฏว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง We sing some very dangerous words in church. แล้วเราจะเห็นนะคะว่าในคริสตจักรนั้นก็มีคำพูดมีคำบางคำที่รู้สึกที่เป็นที่น่าอันตราย We sing nothing compares to the promise I have in you. เราเห็นว่าไม่มีอะไรนะคะในพระคัมภีร์นะบอกที่ไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบกับพระสัญญาที่เรามีกับพระเจ้า And I say this to my shame, but if I had half a watermelon with a spoon and I had this Bible to choose from, I think quite often I'd choose the watermelon. แล้วจริงๆสมมติว่าผมนะคะมีแตงโมนะคะแล้วก็มีพระคัมภีร์แล้วก็ให้เลือกเอาระหว่างแบบไหนบ่อยครั้งที่ผมจะเลือกแตงโมแทน We also sang this morning, "This is my desire to honor you." เราเช้าวันนี้เราร้องเพลงนี่ว่านี่คือเป็นความต้องการของข้าพระองค์ที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ But I wonder if we actually make plans to honor God. แต่ว่าผมสงสัยว่าแล้วจริงๆในชีวิตของเรานั้นเราได้วางแผนอะไรหรือเปล่าที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆ We make plans for a place to live. We make plans for food. We make plans to have fun with friends. เราอาจจะนะคะวางแผนเรื่องของว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะกินอาหารอะไรเราจะทำกิจกรรมอะไรสนุกสนานกับเพื่อนๆของเรา It seems like we made a plan to come to church today. และดูเหมือนว่าเราได้วางแผนว่าวันนี้เราจะมาที่โบสถ์ในวันนี้ Or is this part of our jersey and our mask?
หรือว่าอันนี้นี่เป็นส่วนหนึ่งของการโกหกอย่างเช่นใส่เสื้อมีจูซี่แล้วก็ใส่หน้ากากของเราเอง When we're all by ourselves, does this look like something I want to plan to spend time with? แล้วเมื่อเราอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยพระคัมภีร์คือสิ่งที่เราได้วางแผนที่จะใช้เวลากับมันหรือเปล่า Do I want to get up a little bit earlier in the morning so I can pray a little bit? ฉันอยากที่จะตื่นเช้าเร็วกว่านี้อีกนิดนึงเพื่อที่จะสามารถอธิษฐานมากขึ้นหรือเปล่า I have to honestly say sometimes my answer is no. แล้วผมเองก็พูดได้อย่างสัตย์ซื่อว่าบางครั้งคำตอบผมก็คือไม่ But I'm finding ways to make those plans every day. แต่ว่าผมพยายามที่จะหาหนทางที่จะพยายามที่จะวางแผนแบบนั้นทุกวัน And there are people in this church who I talk about my plan with, and they talk about their plan with me. แล้วในคนในคริสตจักรถ้าว่าผมพูดเรื่องแผนงานของผมกับเขาก็จะพูดถึงแผนงานของเขากับผมด้วย We should not be here to make ourselves look good. เราไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่เพื่อที่จะสร้างภาพตัวเองว่าดูดี Church is not a collection of good people. เพราะว่าคริสตจักรนั้นไม่ใช่การรวบรวมเอาคนที่ดีๆต่างๆมารวมอยู่ด้วยกัน It's a collection of broken sinners who have asked for forgiveness. แต่ว่าเป็นการรวบรวมตัวกันของคนบาปที่แตกสลายแล้วก็ได้มารวมอยู่ด้วยกัน As we start to study, I want our perspective to be, I need help from God to be wise. แล้วในการที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าผมอยากที่จะให้เรานั้นมีความคิดว่าฉันต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะเป็นคนที่ฉลาดขึ้น So let's read together James chapter 3 verses 13 through 18. ให้เราอ่านด้วยกันในพระธรรมยากอบบทที่3ข้อ13ถึง18นะคะWe'll read in both Thai and can you read too? Oh yeah, you have it. Hi. So we're gonna read together. Yeah. Okay, one. Hi. ในพวกท่านผู้ใดมีสติปัญญาและประกอบ Who is ด้วย wise ความ and รู้ understanding ก็ให้ among ผู้นั้น you? แสดงการประพฤติ Let ของ them ตน show ด้วย it by กิ their ริยา good อันดี life, มีใจอ่อ by นสุภา deeds พประกอบ done ด้ in วย the ปัญญา humility that comes แต่ from ถ้าท่าน wisdom. ทั้งหลายมีใจอิจ But if ฉา you อันข harbor มขื่ bitter น envy และอาการ and แข่ง selfish แย่งกันใน ambition ใจ in ข your องท่าน hearts, อย่าอว do ด not เลย boast about และ it อย่าพูด or มุสา deny ต่อ the ความ truth. จริงปัญญา Such เช่น wisdom นี้ does ไม่ได้มา not จากเบื้อง come บ down น from แต่ heaven, เป็นปัญญาอ but ย่าง is โลก earthly, และเป็นเดรัจฉานตัณ unspiritual, หา demonic. และเป็นเช่นผีปี For ศา where จ you have เพราะ envy ว่าที่ and ใดมี selfish ความอิจฉา ambition, และการแข่งแย่ there ง you กัน find ที่นั่น disorder ก็ and วุ่นวาย every และมี evil การกระ practice. ทำชั่วช้าเร็ว But สา the มทุก wisdom อย่า that ง comes from แต่ heaven ปัญ is ญา first จาก of เบื้อง all บนนั้น pure, บริสุทธิ์เป็นประการแร then ก peace-loving, แล้วจึงเป็นความสงบสุข considerate, สุภาพและว่าง่าย submissive, เปี่ยมด้วย full of ความเมต mercy ตาและผล and อัน good ดี fruit, ไม่มีความลำเอียง impartial ไม่ and น่าเชื่อ sincere. ใจคดและผลแห่ง Peacemakers ความชอบ who ธรรม sow ก็หว่าน in ลงใน peace สันติสุขของ reap ตน a เหล่านั้น harvest ที่ก่อ of ให้เกิดสันติ righteousness. สุข Back to verse 13. Who is wise? กลับมาข้อ13นะคะว่าใครเป็นผู้ที่มีสติปัญญา All right, I made it through my uncomfortable part. Now it's your uncomfortable part. แล้วตอนนี้ก็คือผมเองก็ได้พูดถึงในส่วนที่ผมไม่สะดวกใจที่จะพูดแล้วตอนนี้ก็คือตามพี่น้องบ้าง Can you just maybe tap your feet on the ground if you've ever felt like you made a wise decision, even one? โอเคถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าเป็นคนที่มักจะตัดสินใจทำในเรื่องที่ฉลาดอยู่เสมอแล้วก็ให้ที่จะกระทืบเท้าได้ไหมคะ Wow. Never even a single wise decision? One? ไม่แม้แต่กระทั่งว่าโอเคถ้ามันมีเรื่องสักเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าฉลาดในการคิดหรือตัดสินใจให้เรากระทืบเท้า Why is this so hard? ทำไมการมีสติปัญญาฉลาดเน้นถึงเป็นเรื่องที่ยากนัก Let's do it differently. Let's try this. Can you please stomp your feet if someone in this room is a wise person? There's someone here you think is wise. โอเคให้เรากระทืบเท้าถ้าเรารู้จักว่ามีใครสักคนในห้องนี้ที่เป็นคนฉลาดแล้วก็มีสติปัญญา Song, Nung. Okay, I actually hear feet. What is the difference? แล้ว So if yeah, go ahead. อะไรคือความแตกต่างกัน Why, when I ask you if you have been wise, almost no one was willing,
But when I ask, is someone else wise? Then it was okay. Why? ทำอะไรนี่คือข้อแตกต่างเมื่อผมถามพี่น้องว่านะพี่น้องเป็นคนที่ฉลาดในการคิดและตัดสินใจอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครเลยกระทืบเท้าไม่เคยยอมรับเลยนะแต่ว่าเมื่อผมถามอีกข้อหนึ่งว่าแต่รู้จักคนที่ฉลาดไหมที่ในการคิดตัดสินใจต่างๆปรากฏว่าเราก็กระทืบเท้าทำไม We've got 30 minutes, everybody. เรามีเวลา30 นาทีนะคะ Why is it hard to call ourselves wise? ทำไมมันถึงเป็นเรื่องยากนักที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นคนชาญฉลาด Yeah, I heard it sounds proud, or you might use the word arrogant. เพราะว่าผมได้ยินใครบางคนบอกว่าเพราะว่ามันดูเหมือนว่าเราจะเป็นคนที่หยิ่งพยองแล้วก็มีความหยิ่ง That's exactly what James starts with in verse 13. นั่นคือสิ่งที่ยากอบได้พูดไว้ในข้อที่13นะคะ Who is wise and understanding among you? Let them show it by their good life. เขาบอกในพวกท่านผู้ใดมีสติปัญญาและประกอบด้วยความรู้ก็ให้ผู้นั้นแสดงการประพฤติของตนด้วยกริยาอันดี If you want to be a wise person, you don't talk to other people about your wiseness. You just go do wise things. ถ้าว่าพี่น้องเป็นคนที่ชาญฉลาดจริงๆแล้วก็พี่น้องไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกคนอื่นว่าตัวเองฉลาดยังไงก็เพียงแต่แค่ทำในสิ่งที่ฉลาดเท่านั้นเอง And when you try to do wise things to follow God, you find it's very hard and you fail. แล้วถ้าสมมติว่าพี่น้องพยายามที่จะทำในสิ่งที่ชาญฉลาดตามอย่างพระเจ้าพี่น้องจะพบว่าพี่น้องหลายครั้งที่ตัวเองล้มลง And then the next part of the verse happens. แล้วในต่อมานะคะเกิดขึ้นสิ่ง By deeds done in the humility that comes from wisdom. เขาบอกว่าแสดงผู้นั้นแสดงการประพฤติของตนด้วยกริยาอันดีมีใจอ่อนสุภาพประกอบด้วยสติปัญญา The more in my life I have tried to follow God, the more I have found I fail over and over. ในชีวิตของผมยิ่งผมพยายามที่จะติดตามพระเจ้าตามคำสอนของพระองค์มากเท่าไหร่ผมก็จะยิ่งพบว่าตัวเองล้มลงแล้วก็หลายครั้งต่อหลายครั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า And it makes me very hesitant to even tell people what I think they should do or what I think is wise. แล้วมันทำให้ผมรู้สึกลังเลแล้วก็ไม่กล้าบางครั้งนะลังเลใจที่จะไปบอกคนอื่นว่าอันนี้คือสิ่งที่คุณควรทำนะนี่คือสิ่งที่คุณไม่ควรทำ You might remember previously in chapter 3 verse 1 reading, "Not many of you should presume to be teachers." ในข้อต่อมาในเราจะเห็นว่าในข้อก่อนหน้านั้นในพระธรรมยากอบบทที่3ข้อ1เนี่ยบอกว่าอย่าให้พวกท่านเป็นอาจารย์กันหลายคนเลย There must be a combination of understanding what is true and then living out what is wise. จะต้องมีนะคะการรวมกันระหว่างของการเข้าใจว่าอะไรคือความจริงแล้วก็การประพฤตินะในสิ่งที่ฉลาดจริงๆ And if you ask anyone who comes up here to teach the Bible, I think they would feel that way also. แล้วถ้าว่าเราขอให้ใครบางคนมาสอนพระคัมภีร์ผมก็คิดว่าพวกเขาก็คงจะรู้สึกอย่างนั้นเช่นเดียวกัน I think it's an honor to come and talk about God's word, but do I deserve to be up here as a teacher? แล้วผมคิดว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ออกมาแล้วก็พูดถึงพระวจนะคำของพระเจ้ามาสั่งสอนพี่น้องแต่ว่าบางครั้งผมก็คิดว่าแล้วผมนั้นคู่ควรมากพอหรือยังที่จะออกมาสั่งสอนคนอื่นBut I can rest on the fact that it is God and His Word that gives me wisdom so I can share with us. แต่ว่าผมสามารถที่จะพักสงบใจได้เพราะว่าผมเชื่อว่าเป็นพระวจนะคำของพระเจ้านั้นนะเป็นสติปัญญาของพระเจ้าที่จะประทานให้ผมที่จะเข้าใจ Now there's a contrast. We are meant to be wise and understanding, and that means also humble. เราจะเห็นนะคะมีความแตกต่างกันก็คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนฉลาดและเข้าใจแต่ขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ถ่อม But that's not normal for humans to do. แต่อันนั้นไม่ใช่เรื่องปกติที่ธรรมชาติมนุษย์จะเป็นอย่างนั้น Verse 14 says, "But if you harbor bitter envy and selfish ambitions in your hearts." ในข้อ14บอกว่าแต่ถ้าท่านทั้งหลายมีใจอิจฉาอันขมขื่นและอาการแข่งแย่งกันในใจของท่านThe word envy in English is a bad word, but in Greek
It's zeal, it's excitement. นะในคำว่าอิจฉานะคะในภาษาอังกฤษเป็นคำที่ไม่ดีแต่ภาษากรีกนี้ดีนะคะหมายถึง It's excitement. ก็คือความตื่นเต้น But the word in front of it, bitter, means something that is stabbing. แต่ว่าคำก่อนหน้านั้นคือนะคะคือความขมขื่นนั้นหมายถึงการที่ทิ่มแทงไป The Apostle Paul talks about having zeal for God and tells other people to follow his zeal, his excitement. อาจารย์เปาโลก็บอกว่าให้เรานั้นที่จะมีความกระตือรือร้นนะความตื่นเต้นในพระเจ้าจนกระทั่งให้คนอื่นเห็นแล้วก็ติดตาม But James uses the word bitter just a little bit later in the book to talk about salt water that you cannot drink. นะแต่ว่ายากอบใช้คำว่าขมขื่น Bitter. ก็เหมือนกับSalt water cannot drink. ก็เหมือนกับในน้ำเกลือนะคะในน้ำเค็มในทะเลที่เราไม่สามารถดื่มได้ This is a kind of excitement and energy that is dead and does not help people around you. อันนั้นคือความตื่นเต้นนะแต่ว่าเป็นความตื่นเต้นนะคะที่ตายไปแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วไม่สามารถเหมือนกับน้ำทะเลที่เรากินไม่ได้ไม่สามารถช่วยอะไรได้ช่วยคนอื่นรอบตัวเราได้ In 2 Corinthians, Paul says that he is jealous with a godly jealousy that people would come to know the Lord. ในพระธรรม2 โครินธ์อาจารย์เปาโลบอกว่าเขามีความหวงแหนนะพระเจ้ามีความหวงแหนนะที่แบบพระเจ้าที่จะอยากให้คนมารู้จักพระองค์ That was an excitement and an energy to bring people to peace with God. นั่นคือความตื่นเต้นแล้วก็มีพละกำลังที่จะนำคนต่างๆมาถึงให้มีสันติสุขกับพระเจ้าได้ But in Philippians chapter 3, Paul says he had zeal to attack the people who follow Jesus. แต่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่3นะคะอาจารย์เปาโลบอกว่าเขานั้นมีความกระตือรือร้นที่จะข่มเหงคริสตจักร So what happens when you do something you're excited about? เกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าพี่น้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกตื่นเต้น When you're excited about something and you go do it, does it add life and does it help people? แล้วเมื่อเราตื่นเต้นกับอะไรบางอย่างแล้วเราทำสิ่งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นการเพิ่มเติมชีวิตเป็นการช่วยเหลือคนอื่นเสริมสร้างหรือเปล่า Or when you get excited and you go out to do something, does it put other people down or does it leave other people out? หรือว่าเมื่อเราตื่นเต้นแล้วก็กระตือรือร้นที่จะทำบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เราทำนั้นทำให้คนอื่นดูด้อยลงหรือว่าทำเป็นการผลักไสหรือว่าทำร้ายคนรอบข้างหรือเปล่า So this selfish jealousy or this bitter envy is the first of two things James wants us to check our own hearts about. อันนี้ก็คือนะคะสิ่งแรกที่ยากอบต้องการให้เราตรวจสอบหัวใจของเราก็คือมีจิตใจอิจฉาแล้วก็ความขมขื่น Take 30 seconds and think about the last thing that made you very excited. And then, did that help people or did that hurt some people? ให้เราใช้เวลาประมาณ30 วินาทีคิดถึงสิ่งสุดท้ายที่เราทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นนะอะไรก็ตามที่เรารู้สึกตื่นเต้นกระตือรือร้นสิ่งนั้นเนี่ยความรู้สึกของเราตรงนั้นสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จะช่วยคนอื่นเสริมสร้างขึ้นหรือว่าเป็นการทำร้ายคนอื่น Feel free to think or to pray, but 30 seconds. ให้เรามีอิสระที่จะคิดให้ควรและอธิษฐานคิดถึงสิ่งนั้นนะคะ30 วินาทีค่ะ All right, I'd like you to actually tell, if you can, tell someone beside you what that thing was. What was the last thing you got really excited about? And share with them, just for a second.
ก็ให้ใช้เวลานี้สักครู่หนึ่งในการบอกคนข้างๆกับเรานะคะว่าสิ่งที่เรารู้สึกตื่นเต้นครั้งสุดท้ายนั้นคืออะไรแล้วก็เล่าให้เขาฟัง Probably coaching and playing basketball with the kids at school. I guess that also. The other is Legos with my son. But sometimes I just play and I don't play with him, and that's selfish. So I have to be careful. Okay, last night I watched the Miss Fashion competition in the past, like a 27 years girl, like the second. I mean, she is in the state, but she's the last one and the second one of the crown, the Miss Universe. Oh, okay. And then I feel so I feel like, oh. Yeah, but that's like this connectedness. It's like part of who you are to be Thai, and there's an element of pride there. So yeah. And then she grew up in the States. 10 seconds. She grew up in the States, and then she's had a Sip winati. personality like she's humble like Thai, and but she still have self-confidence. And she's lively and so Culture mix. Culture mix, and I just love her. All right, bring it back together. That's humbling. That is humbling. I had to. One for me was I coach basketball with some kids over at school, and I really love that, and that helps them. Another for me is I play Legos with my son. But sometimes, honestly, I just want to play with his toys, and that's a little bit selfish. So I have to be careful with that one a little bit. There's elements in me that need to grow. ก็จริงๆแล้วของผมหนึ่งก็คือว่าผมก็เป็นได้เป็นโค้ชทีมบาสเกตบอลที่โรงเรียนก็รู้สึกตื่นเต้นคิดว่าน่าจะช่วยคนอื่นอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกตื่นเต้นเวลาได้เล่นเลโก้กับลูกชายแต่นั่นอาจจะไม่ค่อยได้ช่วยคนอื่นเท่าไหร่ The next term is selfish ambition in our hearts. แล้วต่อไปนะคะก็คือว่านะคะมีนะคะอาการแข่งแย่งกันในใจ In the Greek language of Paul, this is a political term, a government term. แล้วจริงๆแล้วในภาษากรีกนะคะของอาจารย์เปาโลอ้างอิงเนี่ยอันนี้เป็นเทอมเป็นศัพท์ทางของการปกครอง This word is why many of us probably do not like to talk about politics, maybe at all. อันนี้เป็นเรื่องของการเมืองนะคะคิดว่าเป็นเรื่องฉลาดที่เราไม่ควรที่จะพูดถึงเรื่องของการเมืองในที่นี้เท่าไหร่ This selfish ambition means I want to exalt myself up over other people, and I'm not really concerned how I have to do it. แล้วนะคะการแข่งแย่งกันในใจก็คือว่าเป็นอาการที่อยากที่จะยกตัวเองขึ้นเหนือกว่าคนอื่นนะที่จะดูดีกว่าคนอื่น For example, I might do it this way. Hi, everybody. ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่เมื่อกี้เขาทำนะคะ There's an element of jealousy and competition in this word. แล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบว่าอิจฉาแล้วก็อยากแข่งแย่งอยากจะชิงเด่นกัน But it means I want to go above that next person, and maybe I have to step on them to get there. แต่นั่นหมายความว่าผมเองนั้นจะต้องเหยียบคนอื่นขึ้นนะที่จะพยายามจะขึ้นไปถึงระดับที่สูงขึ้นต้องเหยียบย่ำคนอื่นก่อน This could be in relationships with your friends, your family, or at your job. สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเพื่อนของเราครอบครัวของเราหรือว่าในการทำงานของเรา Before I knew Jesus in high school, I was addicted to popularity. Addicted to being liked by everyone. I wanted everyone to like me. โอเค so ก่อนที่เขาจะเป็นครูนะคะที่นี่เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเสพติดในเรื่องของการอยากจะเป็นที่ชื่นชมอยากเป็นจุดสนใจคนอื่นมาชอบเขา I was willing to steal just about anything, and I would make fun of anyone. แล้วผมก็จะพยายามเต็มใจที่จะขโมยอะไรบางอย่างของใครบางคนหรือว่าทำเป็นเรื่องตลกอะไรก็ได้ของใครเพื่อดึงความสนใจ But I would only do it if there were people around to see me and to laugh with me. แต่ว่าผมจะทำอย่างนั้นถ้าหากว่ามีคนอยู่รอบข้างผมเห็นผมแล้วเขาจะหัวเราะผมจะชอบทำ Underneath that was just my God-given desire to belong to a group of people. แต่ว่าภายใต้ใจลึกๆจริงๆนั้นเนี่ยคือความต้องการลึกๆของเขาคือนะที่พระเจ้ามอบให้ก็คือเขาเพียงแต่อยากที่จะดูรู้สึกว่าเป็นอยู่ในสังคมแล้วก็เป็นกลุ่มอยู่ในเป็นส่วนร่วมในกลุ่มนั้นเท่านั้นเอง
Even God teaches us to come together with a group of people we can belong to. ถึงแม้นะคะในตรงนี้เนี่ยพระเจ้าก็ให้เราแล้วนะคะในการที่เราเป็นกลุ่มของคนที่เรารู้สึกว่ามีส่วนร่วมแล้วก็มีความเป็นเจ้าของร่วมกันในที่นี้ But for me, I wanted them to look at me and to encourage me and think well of me and to continue to treat me as one of the best around. แต่สำหรับผมต้องการให้ทุกคนมองดูที่ผมแล้วก็หนุนใจผมแล้วก็เห็นว่าผมเป็นคนที่แล้วปฏิบัติต่อผมว่าผมเป็นคนที่เด่นเป็นคนที่ดีกว่าทุกๆคน I know some of us when we come to church that might even be what we're thinking. We just come here to make sure that we look good. แต่ผมรู้ว่าพวกเราบางคนอาจจะมาที่นี่มาคริสตจักรนั้นไม่ได้คิดแบบนั้นเลยบางคนอยากที่จะมาเพื่อที่จะมาร่วมเท่านั้นเองไม่ได้อยากที่จะให้คนอื่นดูว่าตัวเองเป็นคนดีเด่นอะไร But my ambition was all about building me up while others were pushed down. แต่ว่าความทะเยอทะยานของผมก็คือเกี่ยวข้องกับการที่จะยกตัวเองขึ้นแล้วขณะที่จะเป็นการที่จะทำให้คนอื่นด้อยลงเหยียบย่ำคนอื่นลง And I think we live in a world where the devil has made that an easier way to get attention from people than doing what is wise. แต่ว่าเราอาศัยอยู่ในโลกนี้ที่มันก็พยายามที่จะทำให้เราเป็นแบบนั้นนะคะที่เราพยายามที่เรียกร้องความสนใจแบบนี้ในทางที่ผิดๆแทนที่จะทำในสิ่งที่ฉลาดมากกว่านี้ For me, there was something in a store that I wanted. It was much easier to take it and run out of the store than it was to give them money. สำหรับผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องง่ายกว่าและสนุกกว่าถ้าหากว่าผมอยากได้อะไรบางอย่างที่ร้านค้าแล้วก็ผมก็แค่ขโมยแล้วก็วิ่งหนีดีมันดูสนุกแล้วก็ดูมากกว่าแค่จ่ายเงินแค่เขา My thoughts were entirely on me. ก็คือความคิดก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยศูนย์กลางอยู่ที่ผมเอง But even in smaller ways, I think we put our thoughts entirely on us. แต่ว่าในทางนะคะที่แคบลงกว่านี้ในเล็กกว่านี้แต่ว่าเราก็จะส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าพวกเรานั้นมักจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองสนใจตัวเอง I want us to think for another 30 seconds about if there's anything within us that is wanting to get better at something, wanting to go higher in our job or better at a sport or better at a fun skill or a hobby. And then I want us to ask, why do we want to raise ourselves up? What is behind that? Is it that we want to get better at something so that we can be better in helping others? Or is it to be better at something so that others will notice how good we are? ก็ผมอยากจะให้เวลาพี่น้องใช้เวลาสักครู่ในการคิดให้ควรถึงบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นกิจกรรมหรือว่าอะไรบางอย่างอาจจะเป็นที่ทำงานความสามารถหรือว่าทักษะหรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่เราอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นอยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆถามว่าแล้วคำถามต่อมาก็คือว่าสิ่งนั้นที่พี่น้องอยากจะมีมากขึ้นหรือดีขึ้นเนี่ยทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะตัวเองจะได้ดีขึ้นเพื่อจะช่วยคนอื่นหรือว่าดีขึ้นเพื่อที่จะเป็นที่สนใจแล้วก็ของคนอื่นว่าตัวเองดูดี So think of one thing you want to improve about yourself and then ask, why do I want that? ก็อยากให้ตอนนี้พี่น้องใช้เวลาในการคิดให้ควรถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วถามตัวเองว่าทำไมเราถึงอยากให้มันดีขึ้นเพื่ออะไร 30 seconds. 30 วินาทีค่ะ All right. If you're willing, will you please share that with somebody else
That might be hard for some of us. So if someone doesn't want to share, that's fine. But if you would, be brave. Please try. ถ้าพี่น้องอยากที่จะทำคือเต็มใจก็อยากให้ที่จะไปแบ่งปันเล่าให้กับคนข้างๆนะคะว่าสิ่งที่ตัวเองอยากพัฒนาปรับปรุงนั้นคืออะไรและเพื่ออะไรนะแต่ถ้าไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเต็มใจก็จะดีค่ะ And go, Tom. โอเคเริ่มได้ค่ะ The two things that came to mind for me, the first one is basketball because I just have issues. The second one was leading my family spiritually because we're not sure how we're doing that and we're kind of talking about the best way. And so that one, obviously, I feel like I want my children to do better, but there's no reason for me to want. I just have this want to get better at basketball, but I don't actually chase it. I don't practice, but it's just like a desire in me that I know is selfish, and I always have to like say like that's not for anyone else. For me, I don't need that one. If I have to take time for my family or time to make me better at sports, I need to keep pushing that one aside. For me, I think the first thing is I would like to have more skill and more wisdom how to manage more skills and wisdom how to manage things, even my personal life and my administration. How to take care of young people. Like I'll be a good example. They teach Bible to them that I would like to have more wisdom how to because my teenager they're college students. Okay. And the second one is better. 10 seconds. I would like to be able to help my family. I would like to go to them better, have more money. Yeah. To take care of your family, yeah. One thing I've learned today is Pet is a much better person than I am. Those are the two that we're supposed to stay away from. This bitter jealousy and selfish ambition. อันนี้คือสิ่งที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยงก็คือว่ามีใจอิจฉาอันขมขื่นแล้วก็อาการแข่งแย่งกันในใจของเรา And then James goes a level up and says, do not boast about it or deny the truth of it. แล้วต่อมานะยากอบก็ได้บอกไว้ว่าแต่ว่าอย่าให้อวดเลยและอย่าพูดมุสาต่อความจริง Those things that might make us look great to the world are not things that we should be holding up for people to see. นะมันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เป็นสิ่งที่ดูยิ่งใหญ่ในโลกนี้แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะยึดถือไว้แล้วก็จะเป็นประโยชน์จริง When I was trying to defend my ability to play basketball, it just felt gross, honestly. แล้วเมื่อผมพยายามที่จะพูดถึงอดอ้างถ้าสมมติว่าผมพยายามที่จะอดอ้างถึงความสามารถในการเล่นบาสเกตบอลยิ่งผมทำอย่างนั้นเท่าไหร่ผมก็ยิ่งรู้สึกละอายใจรู้สึกน่าขยะแขยง It's not the place of a Christian to hold ourselves up to be seen. เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ในฐานะคริสเตียนที่จะยกตัวเองขึ้นแล้วให้คนอื่นมองเห็นเราแบบนั้น And it's also not our place to deny the truth. และเช่นเดียวกันมันไม่ใช่จุดที่เราควรที่จะปฏิเสธความจริง When Mr. David said he's seen me play, I wanted to say I'm not that bad. There was a little piece of me that's like, okay, I get it. I'm not great. But I wanted to defend myself, but wisdom says I'm not going to deny the truth. Compared to pretty much everyone in Thailand, I really am bad. When he said that you play, He's seen me play. football. Yeah, and I wanted to defend myself and say, I'm okay. I'm kind of good, but I'm not. แต่เมื่อคุณเดวิดบอกว่าเขาก็เห็นเขาเล่นฟุตบอลอยู่นะแต่ผมอยากจะป้องกันตัวเองว่าจริงๆแล้วผมก็โอเคนะผมก็ดีนะไม่ได้เป็นคนเลวร้ายแย่ขนาดนั้นนะ I'm not covering anything up. I'm not pushing myself up too high. I just accept who I am in Jesus. ก็ผมไม่ได้พยายามที่จะปกปิดแล้วก็ใส่หน้ากากให้เข้าหาคนอื่นหรือว่ายกตัวเองให้สูงขึ้นผมเพียงแต่อยู่ในระดับที่เป็นความจริงของผมนะกับพระเยซูคริสต์ And that's not a low seat. และนั่นไม่ใช่การทำให้ตัวเองตกต่ำลงด้วย The book of Ephesians says that if we follow Christ, we are seated with Him in the heavenly realm. ในในพระธรรมเอเฟซัสบอกว่าถ้าเราติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยเราก็จะได้นั่งบัลลังก์กับพระองค์ด้วย That we are going to inherit
with him from God in the end. นั่นหมายความว่าเราจะเป็นผู้รับมรดกร่วมกันกับพระองค์ในท้ายที่สุด And that we are the children of God. และถ้าว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า It's not exactly putting yourself down. มันไม่ใช่การนะคะทำอย่างนั้นมันไม่ใช่การที่จะดึงตัวเองให้ดูตกต่ำลง But I will not say that I am a co-heir with Christ and a child of God seated in the heavenly places. Look how good I am at basketball. แต่ว่าผมจะคงจะไม่พูดว่าผมเป็นลูกของพระเจ้านะเป็นผู้ติดตามพระคริสต์แต่ว่าดูสิผมเป็นhow bad I am at basketball แต่ว่าผมเล่นบาสเกตบอลแย่มากคงจะไม่ได้พูดแบบนั้น It's kind of like if there was a beautiful meal inside your house and your kid brought in a mud pie. มันก็เหมือนกับภาพนะคะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าถ้าหากว่าบ้านของคุณดูสวยงามมากแต่ว่าลูกของคุณนั้นก็ไปเอาขี้โคลนมาเข้ามาข้างใน Playing in the mud is lots of fun. แล้วก็เล่นขี้โคลนนี่เป็นเรื่องที่สนุกมาก But not if you have the choice between an incredible meal and mud in a bowl. Yeah, if you have a choice. ก็คือบ้านก็จะมีอาหารที่อร่อยมากนะบ้านสวยงามมีอาหารที่อร่อยแล้วก็ลูกก็เอาโคลนมานะคะตอนนี้เราก็มีทางเลือก2ทางว่าเราจะเลือกระหว่างเล่นกับโคลนหรือว่าอาหารที่เลิศที่อร่อยตรงนี้ I wish my brain would think like that every day of my life. ก็เพราะฉะนั้นผมก็อยากที่จะให้ผมนั้นสติปัญญาของผมและสมองผมนั้นมีสติปัญญาที่จะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องทุกๆวันในชีวิต But then I start doing something and somebody gives me a compliment. And then I start thinking, maybe I am really good. แล้วเมื่อผมเริ่มที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมีคนมาชื่นชมผมแล้วผมก็เริ่มมีความคิดว่าจริงๆแล้วผมอาจจะเป็นคนที่ดีอย่างนั้นจริงๆก็ได้ And then I think maybe I should show some people how good I am. แล้วผมก็เริ่มที่จะคิดออกไปว่าบางทีผมควรที่จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าผมนั้นดีแค่ไหน Rather than letting my excitement come from going to them and talking about how I could help them or how great our God is. แทนที่ผมสามารถที่จะใช้ความตื่นเต้นที่ผมมีในการช่วยเขาแล้วก็พูดถึงว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เพียงใด Jesus taught this in Matthew chapter 6. พระเยซูได้พูดไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ Is this the one where we had verse mix-ups? It's right here. I'm switching it up on her. She's catching up. Sorry. The do not boast. Oh, wait. Yeah. Yes, you're right. Where is it? Yeah. All right. Matthew chapter 6, verse 1. I'd like us to read that together. ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 1อยากจะให้พี่น้องอ่านด้วยกันนะคะ Let me make sure we're on the right one. You have Matthew chapter 6, verse 1. Be careful. Yeah. Matthew chapter 6, verse 1. Be careful not to practice your righteousness in front of others to be seen by them. If you do, you will have no reward from your Father in heaven. ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 1เนี่ยเขาบอกไว้ว่าจงระวังให้ดีท่านอย่าทำทานต่อหน้ามนุษย์เพื่อจะให้เขาเห็นมิฉะนั้นท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ Jesus is teaching he does not want you to work so that others can see your work and think well of you. พระเยซูกำลังสอนพี่น้องว่าไม่ควรที่จะทำงานหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อที่จะให้คนอื่นมาเห็นแล้วบอกว่าอุ้ยเราเน้นดีแค่ไหนไม่ควรเป็นอย่างนั้น So others are not meant to see you as good, but God can see you and reward you. เพราะคนอื่นนั้นไม่จำเป็นต้องเห็นเราหรอกว่าดีแค่ไหนแต่พระเจ้าทรงเห็นและเป็นผู้ที่จะประทานบำเหน็จรางวัลให้เราแทน Now one verse later in Matthew chapter 6 verses 3 and 4. ในข้อต่อมาในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 3 4 นะคะ Jesus taught this. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your giving may be in secret. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 3 ถึง 4 บอกว่าฝ่ายท่านทั้งหลายเมื่อทำทานอย่าให้มือซ้ายรู้กันซึ่งมือขวากระทำนั้นเพื่อทานของท่านจะเป็นการลับและพระบิดาของท่านผู้ทอดพระเนตรเห็นในที่ลี้ลับพระองค์เองจะเป็นทรงโปรดประทานบำเหน็จแก่ท่านอย่างเปิดเผย You are not even supposed to take much note of your good works.
No, of your own good works. Okay. The works you do. เราไม่ควรนะคะที่จะมาคิดนะบันทึกว่าเรานั้นเป็นคนที่ดีทำดีมากแค่ไหนอะไรต่างๆสะสมแบบนั้น A little bit later in this same chapter, Jesus says that we are to allow others to see our good works and to praise our Father in heaven. แต่ว่าต่อมาพระเยซูคริสต์จะบอกว่าเราก็บางครั้งก็ยอมนะให้คนอื่นเห็นความดีที่เราทำแต่เพื่อที่เขานั้นจะสรรเสริญพระบิดาบนสวรรค์แทน So if we put this all together, when we do things that are wise and good, it's okay for God to see it. ดังนั้นถ้าเรามารวมกันคือถ้าว่าเราทำในสิ่งที่ฉลาดแล้วก็ดีเนี่ยเป็นโอเคที่จะให้พระเจ้าเป็นคนที่เห็นและประทานบำเหน็จ If we do something that is wise and good, it's okay for other people to see it if they give glory to our Father in heaven. ถ้าเราทำบางสิ่งที่ดีแล้วก็ฉลาดโอเคที่จะให้ยอมให้คนอื่นเห็นความดีของเราแต่เพื่อที่เขาจะได้สรรเสริญพระเจ้าบนสวรรค์แทนBut when I do something good, I am to make sure my left hand cannot see what my right hand is doing. I do not notice my good works. แต่ว่าผมทำนะถ้าผมจะทำอะไรบางอย่างที่ดีเนี่ยผมจะไม่ให้มือซ้ายรู้สิ่งที่มือขวาทำหมายถึงว่าผมจะไม่สังเกตความดีที่ผมทำ So then why even be wise? แล้วทำไมถึงต้องฉลาดล่ะ The end of that passage in chapter 6 of Matthew, verse 18says, Then your Father who sees what is done in secret will reward you. แล้วในพระธรรมมัทธิวบทที่6นี่เขาบอกว่าแล้วพระบิดาบนสวรรค์นะคะผู้สถิตในที่ลี้ลับนั้นจะทรงเห็นและเป็นผู้ที่ประทานบำเหน็จให้แก่ท่าน I'm not on earth storing up good favor for the next 40 years until I die. ผมไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อที่จะสะสมความชอบความนิยมชมชอบความดีงามให้คนอื่นมาชื่นชอบจนกว่าผมจะตาย I am here for the next 40 years to live for the purpose of God and so that people can see the purpose of God. แต่ผมอยู่ในโลกนี้อีก40 ปีเพื่อที่จะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วเพื่อที่คนอื่นจะเห็นพระประสงค์ของพระเจ้า I think what James argues that is if you're here to build up your own life right now, then this life is all you get. แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ยากอบกำลังบอกว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ในโลกนี้เพื่อที่จะสร้างชีวิตของตัวเองขึ้นนะความสำเร็จอะไรของคุณคิดแบบนั้นนั่นก็เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณในโลกนี้ก็คือทั้งหมดที่คุณมีก็แค่นั้น All right. Down to verse 15 in James chapter 3. อันนี้คือในข้อในยากอบบทที่บทที่3ข้อ15นะคะ Such wisdom does not come from heaven, but it is earthly, unspiritual, demonic. เขาบอกว่าสติปัญญาแบบนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้านะแต่มาจากนะพยามารนะคะ That word earthly meaning of the dirt and the plants, it's like our body, it's what our body desires. เขาบอกว่าสติปัญญาเช่นนั้นมาจากโลกนะคะมาจากพยามารนั่นหมายความว่าการโลกก็คือชีวิตของเราที่เป็นฝ่ายโลกนะคะเป็นฝ่ายของเรื่องของอย่างเช่นดินแล้วก็พืชต่างๆ The second word in English, some of them will say unspiritual, but the Greek word means like an animal, animalistic. และต่อมานี่คือคำว่านะคะการที่ไม่ได้เป็นฝ่ายวิญญาณนะคะก็คือในภาษากรีกนั้นหมายถึงว่าก็คือเป็นลักษณะเหมือนกับสัตว์ When we seek to raise ourselves up and put others, maybe even God, down, then we're acting like an animal. ถ้าว่าเราพยายามที่จะแสวงหาให้ตัวเองดูเด่นดูดีขึ้นสูงกว่าคนอื่นนะคะแล้วกดตัวเองให้คนอื่นให้ลงนั้นเราก็ทำตัวเหมือนกับเป็นสัตว์ตัวหนึ่ง That's exactly what the dogs in my neighborhood do. อันนั้นคือสิ่งที่สุนัขนะข้างบ้านผมทำ When my little kids walk by a big dog, the dog barks and yells and chases after them sometimes. เมื่อลูกของผมตัวเล็กๆเดินผ่านสุนัขตัวใหญ่ๆสุนัขก็เห่าแล้วก็พยายามตะคอกคำรามและอยากวิ่งกัดไล่ตาม
We even had a friend's little tiny dog, and the big dog attacked it, bit it. และเราก็มีเพื่อนของเราบางคนที่มีสุนัขตัวเล็กๆและสุนัขตัวใหญ่ก็มากัดตัวเล็ก But when I'm there, the dog's very nice to us. แต่เมื่อผมอยู่ที่นั่นปรากฏว่าสุนัขนั้นก็ทำดีกับเรา I wonder if some of us act animalistic. ผมก็สงสัยว่าอันนี้คงจะเป็นลักษณะของธรรมชาติของการกระทำที่เป็นลักษณะแบบสัตว์ I wonder if someone is smaller than us, if we still treat them with respect in the way we would if someone is higher up than us. If they have less honor than us, do we treat them the same as someone who has more honor than us? ผมก็สงสัยว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราทำตัวเหมือนสัตว์ไหมแล้วเมื่อเราเจอคนที่เขาดูเหมือนต่ำต้อยกว่าเรานั้นเราปฏิบัติต่อเขาแบบให้เกียรติเท่ากับคนที่ดูเหมือนสูงสักกว่าเราหรือเปล่า If we are all really made in the image of God, if we are the artwork of God, then wise would be to treat everyone with great honor. แล้วถ้าว่าเราทั้งหมดเนี่ยนะคะเราถูกสร้างมาจากพระเจ้าทำไมเราถึงไม่ปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียมกันด้วยให้เกียรติเขาเหมือนกันล่ะ This last word is scary. แล้วอันนี้คือคำสุดท้ายนะเป็นสิ่งที่น่ากลัว James says acting like this is demonic. ในยากอบบอกว่าการกระทำอย่างนั้นเหมือนเช่นปีศาจ That's a very intense word, but it is exactly the right word. อันนี้เป็นคำที่ดูเหมือนจะแรงไปนิดนึงนะคะแต่ว่ามันเป็นคำนั้นจริงๆ The chief of demons is of course the devil. Let's think about what he did with his life. หัวหน้าของเหล่าปีศาจนั้นก็คือซาตานนะคะเป็นหัวหน้าเป็นพญามาร He was given great honor before God. เขาเป็นคนที่นะคะได้รับเกียรติอย่างสูงมากต่อพระพักตร์พระเจ้า But he decided he would build himself up above God and take God's seat. แต่เขามีความต้องการที่จะยกตัวเองสูงขึ้นมากกว่าพระเจ้าและทำให้พระเจ้าตกต่ำลง We know that did not go very well for him and he was kicked out. เรารู้ว่านะสิ่งนั้นไม่เป็นผลดีแล้วก็ตัวในที่สุดนั้นแผนงานเขาก็ล้มเหลวแล้วเขาก็ถูกขับไล่ออกมานะคะ Now that he cannot attack God, he tries to push us down and put himself on top of us. ตอนนี้คือเขาไม่สามารถที่จะทำร้ายพระเจ้าได้แต่ว่าเขามาเพื่อที่จะกดเราและทำร้ายลูกของพระเจ้าคือพวกเราแทน And the devil has actually done it. แล้วนะปีศาจนั้นมันก็ทำอย่างนั้นในชีวิตของมัน In John chapter 8, Jesus tells Jewish people that their father is not Abraham. It is the devil, the father of lies. ในพระธรรมยอห์นบทที่8นะคะพระเยซูคริสต์เจ้าก็บอกกับพวกคนยิวว่าพ่อของพวกเขานั้นไม่ใช่พระเจ้าแต่เป็นพญามาร His perspective on these Jewish people was that they were not believing the truth that he was telling them. And so they got that action from the devil. ก็เพราะว่ามุมมองความคิดของคนยิวในตอนนั้นคือพวกเขาไม่เชื่อความจริงที่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกกับเขานะเพราะฉะนั้นแนวความคิดการกระทำของเขานั้นจึงมาจากพญามาร We all need a little bit of that fear of God that if we put ourselves up above other people, then we are acting just like the devil and his demons. เราจำเป็นที่ต้องมีความยำเกรงพระเจ้าเพียงพอที่เราจะไม่ยกตัวเองให้สูงขึ้นแล้วเหยียบย่ำคนอื่นต่ำลงเพราะว่านั่นการกระทำแบบนั้นเป็นการกระทำของมารปีศาจสมัยก่อนนั่นเอง In verse 16, James says, "For where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and every evil practice." นะคะในข้อที่16นะบอกว่าเพราะว่าที่ใดที่มีความอิจฉาและการแข่งแย่งกันที่นั่นก็วุ่นวายและมีการกระทำชั่วช้าเลวทรามทุกอย่าง This idea that I want to be better than you or I want to have power over you, James says it's the root of every kind of evil. ความคิดที่บอกว่าฉันอยากจะมีมากกว่าเธอฉันอยากที่จะอยู่สูงดูดีอยู่กว่าเธอนะคะความคิดเหล่านั้นเนี่ยยากอบบอกว่าเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายทุกอย่าง That idea that I want more than them so I steal.
ความคิดที่บอกว่าฉันอยากที่จะมีมากกว่าพวกเขาดังนั้นฉันจึงขโมย Or I want more people to like me than them, so I lie. ฉันอยากที่จะให้คนอื่นชอบฉันมากกว่าเขาดังนั้นฉันจึงพูดโกหก Or I want people to like me more than them, but they don't, so I hate them. หรือว่าฉันอยากจะให้คนอื่นมาชอบฉันมากกว่าเขาแต่คนอื่นก็ไม่ชอบฉันดังนั้นฉันก็เลยเกลียดพวกเขาแทน Or more carnal things, anything from a desire for food, a desire for sex. All of these begin with me getting what I want over other people. ในความคิดในความปรารถนาตัณหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอย่างอาหารเรื่องแพทย์อะไรต่างๆอย่าก็แนวความคิดที่แบบเพื่อฉันสนองตอบความต้องการตัณหาของฉันเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มาจากความชั่วร้ายปีศาจ James has kind of beaten us down with the truth, but in verse 17 he switches. ซึ่งยากอบดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะย้ำตอกย้ำให้เรานะคะให้เห็นถึงความจริงแต่ว่าข้อที่17ก็เป็นความหวังของเรา Verse 17 says, "But the wisdom that comes down from heaven is first of all pure." ในข้อที่17นะคะตอนแรกบอกว่าแต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรก It's continually set apart from that jealousy and that ambition. เพราะว่านั้นเป็นสิ่งที่นะคะแตกต่างนะคะไม่มีการอิจฉากันแข่งแย่งกัน It's looking forward to the promise that one day Jesus will appear and make me pure the way I want to be. เป็นการที่เราเฝ้ารอคอยด้วยความหวังว่าวันหนึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าจะปรากฏขึ้นและทำให้เราเป็นคนที่บริสุทธิ์ขึ้นอย่างที่พระองค์เป็น This kind of wisdom from heaven wants peace for everyone around us. แล้วสติปัญญาจากนี้จากสิ่งนี้จากเบื้องบนสวรรค์นั้นนะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดสันติสุขกับทุกคน It considers how other people feel and it treats them fairly. เป็นการที่เราคำนึงถึงคนอื่นว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงแล้วปฏิบัติต่อทุกคนอย่างยุติธรรม This kind of wisdom from heaven is submissive to authority. สติปัญญาแบบนี้จากสวรรค์ก็คือในการยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจ True wisdom is not mad when someone has power over them. สติปัญญาที่แท้จริงนะคือจะไม่โกรธเคืองถ้าหากว่ามีใครบางคนที่ดูเหมือนมีตำแหน่งหรือว่ามีอำนาจมากกว่าเขา This kind of wisdom is comfortable even if people are above them who do not do their job well or who are rude or disrespectful. สติปัญญานี้ก็พูดถึงว่าถ้าถึงแม้ว่าจะมีใครบางอยู่รอบๆเขาที่อาจจะทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้แสดงกริยาที่ไม่ดีกับเขา Because this kind of wisdom is also full of mercy. เพราะว่านะคะสติปัญญาแบบนั้นเนี่ยเราเต็มไปด้วยการที่เรามีความเมตตาต่อเขา If someone wrongs you, you do not want to hold that against them. ถ้าว่ามีคนมาทำอะไรผิดต่อเราก็จะไม่ถือโทษกดเคืองอะไรต่างๆต่อเขามากมาย It bears good fruit that helps other people. ถ้าสมมติว่านั่น is there any good food Good fruit. It does good things for others around them. อันนั้นคือถ้ามีอะไรก็ตามที่ดีๆนะคะที่เราสามารถที่จะทำให้ต่อคนอื่นรอบข้างเราได้ And it is impartial and sincere. ก็คือนะคะแล้วก็สิ่งที่ดีมาจากสติปัญญาจากเบื้องบนนั้นคือสงบสุขสุภาพแล้วก็ไม่โลเลและมีความจริงใจ It doesn't switch sides often. It just tells you the truth and it wears no masks. ก็คือนะคะเป็นคนที่นะคะบอกพูดสัตย์ซื่อแล้วก็ไม่สวมหน้ากากมีความจริงใจไม่ลำเอียง The last verse, verse 18 says, "Peacemakers who sow in peace reap a harvest of righteousness." ในข้อสุดท้ายบอกว่าและผลแห่งความชอบธรรมก็หว่านลงในสันติสุขของคนเหล่านั้นที่ก่อให้เกิดสันติสุข If we are peacefully acting as God says is wise, we are planting seeds, and those seeds will grow and blow our minds when Jesus comes back for us. ถ้าว่าเรานะคะวางแผนที่จะทำสิ่งที่ชาญฉลาดและก็ดีอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราทำนะคะก็เหมือนกับคล้ายๆกับเราหว่านพืชไปนะหว่านสันติสุขไปแล้วต้นพืชสันติสุขของเราก็จะก่อขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆรอวันหนึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาเห็น So these two questions I want to leave you with as we close. ก็
ผมก็มีคำถาม2 คำถามที่อยากจะถามพี่น้องเป็นการปิดท้าย Do your actions say that you are happy in the person Jesus has made you and you want to help others to know him? หนึ่งก็คือว่าคุณนะรู้สึกดีนะ Yes. รู้สึกดีกับตัวเองที่พระเจ้าได้สร้างคุณขึ้นมาแล้วอยากให้คนอื่นมารู้จักกับพระเจ้าหรือเปล่า Or does your wisdom lift you up and push others down? หรือว่าสติปัญญาของคุณความรู้สึกของคุณอย่างที่สองนั้นนะคือเป็นการยกตัวเองขึ้นแต่ว่าเป็นการกดคนอื่นให้ต่ำลงเป็นแบบไหน And the difference is literally heavenly versus demonic. ดังนั้นความแตกต่างก็คือว่าอย่างแรกนะคะเป็นเรื่องของเบื้องบนสวรรค์นะเป็นสิ่งที่ดีอย่างที่สองเป็นเรื่องของซาตานว่าปีศาจเป็นปัญญาแบบปีศาจ Right. I'd like to pray with you. So if you'll pray with me, please. เดี๋ยวผมจะอธิษฐานเผื่อพี่น้อง Lord, earlier in the Bible you tell us that if we ask for wisdom, you will give it to us from you. ข้าแต่พระเจ้าจากพระคัมภีร์พระองค์ได้บอกก่อนหน้านั้นว่าถ้าเราขาดสติปัญญาเราทูลขอจากพระองค์และพระองค์จะประทานให้กับเรา Help us to want your wisdom and not wisdom from this world. ช่วยเราที่จะต้องการสติปัญญาจากพระเจ้าแต่ไม่ใช่สติปัญญาจากโลกนี้ Please help us not to live like the animal inside of us. ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่จะดำเนินชีวิตไม่เป็นเหมือนอย่างสัตว์ในตัวภายในของเรา Please give us your Holy Spirit so that we can go to others to raise them up and to raise God up, not ourselves. ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ช่วยให้เรามีพระญาณบริสุทธิ์ที่จะสามารถที่จะไปหาคนอื่นและช่วยยกชูคนอื่นขึ้นไม่ใช่ยกชูตัวเองขึ้นแล้วกดคนอื่นลง We really want to believe those words that nothing in our lives compares to the promises that we have in you. เราอยากที่จะดำเนินชีวิตในของเราในโลกนี้กับในการอย่างที่จะไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้กับพระสัญญาที่พระเจ้ามีกับเรา Give us wisdom this week and we ask this all in Jesus' mighty name. ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเราในสัปดาห์นี้ที่เราจะยกพระนามของพระองค์ขึ้นและให้คนอื่นเห็นและสรรเสริญพระองค์ Amen. เอเมน